อนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกฝ่ายขวากลับมามีอำนาจอีกครั้งและการต่อต้านกระแสเฟมินิสต์การกลับมาของเทรฟไวฟ์เมียแท้ที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนคอยดูแลผัวแต่งตัวสวยๆทำงานบ้านTrade wife คืออะไร Trade wife นะคะเป็นคำย่อของ traditional wife หมายถึงภรรยาที่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนยึดถือคติของการเป็นช้างเท้าหลังให้คุณค่ากับการทำงานบ้านดูแลสามีและลูกๆซึ่งเวลาที่เราพูดถึง traditional wife เนี่ยนิยามส่วนใหญ่นะคะก็มักจะอ้างไปถึงลักษณะของแม่บ้านอเมริกันในยุคทศวรรษที่ 1940 และ 1950 ค่ะที่สังคมส่วนใหญ่เนี่ยยังคงยึดคุณค่าของผู้หญิงเอาไว้กับการเป็นแม่และเป็นเมียที่ดีสถานที่ที่พวกเธอควรอยู่นะคะก็คือบ้านในครัวส่วนเรื่องรายได้ที่เป็นตัวเงินเนี่ยสามีจะเป็นคนหาเข้าบ้านเองค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าในทศวรรษนั้นเนี่ยเทรดไวท์ถูกให้คุณค่าสูงมากค่ะจนถึงขนาดที่ว่ามีคู่มือเมียแท้ตีพิมพ์ออกมานะคะให้เหล่าบรรดาผู้หญิงอ่านเพื่อเตรียมตัวค่ะตัวอย่างเช่นบทความหนึ่งนะคะที่ตีพิมพ์ในวารสาร Housekeeping ในปี 1955 ค่ะชื่อว่า How to be a good wife หรือคู่มือเมียดีค่ะจะเป็นเมียที่ดีให้สามีรักต้องทำยังไงบ้างลองไปดูคำแนะนำเหล่านี้กันนะคะข้อแรกค่ะเตรียมมื้อเย็นให้พร้อมเสมอทันทีที่สามีกลับบ้านเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะหิวทันทีหลังเลิกงานและอาหารที่เตรียมนะคะก็จะต้องอร่อยค่ะก่อนผัวกลับบ้าน15นาทีเนี่ยเมียจะต้องแต่งตัวให้สวยให้พร้อมทำตัวให้ดูสดชื่นค่ะดูแลลูกๆให้สะอาดก่อนที่จะเจอผัวเพราะลูกเป็นสมบัติล้ำค่าของเขาไม่นินทาผัวไม่ตั้งคำถามในสิ่งที่ผัวทำผัวออกไปสังสรรค์ก็ห้ามบ่นค่ะต้องทำบ้านให้สงบสะอาดเสมอนะคะและที่สำคัญเนี่ยเมียที่ดีก็จะต้องรู้ว่าที่ของตัวเองเนี่ยคือที่ไหนข้อสุดท้ายนี่เจ็บอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องแฟร์กับผู้เขียนนะคะเพราะว่าบทความนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นในยุคที่สังคมส่วนใหญ่ค่ะยังมองบทบาทของผู้หญิงต่างจากผู้ชายค่ะถ้ามองจากมุมปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าต้องไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนค่ะที่จะเห็นดีเห็นงามด้วยค่ะเพราะว่าไอ้การกดขี่ผู้หญิงที่เข้มข้นนี่แหละค่ะทำให้เกิดนักสตรีนิยมขึ้นมาเช่นซิโมน เดอ โบวัวเธอออกหนังสือชื่อว่า The Second Sex นะคะตีพิมพ์ปี 1949 ค่ะที่ใจความสำคัญเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยที่เรียกตัวเองว่าผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดนะคะแต่ว่าสังคมต่างหากที่บอกว่าเราคือผู้หญิงและเมื่อเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยก็จะต้องทำอะไรบ้างต้องทำตัวแบบไหนถึงจะเป็นผู้หญิงที่ดีซึ่งถือว่าเป็นงานชิ้นสำคัญเลยค่ะที่จุดประกายให้ผู้หญิงหลายคนลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับค่านิยมชายเป็นใหญ่ที่กดพวกเธออยู่ณตอนนั้นพอยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไปนะคะบวกกับอิทธิพลของเฟมินิสต์ค่ะคุณค่าของผู้หญิงนิยามความเป็นแม่เป็นเมียเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปค่ะโดยเฉพาะกับตัวผู้หญิงเองนะคะที่เชื่อว่าเมียที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องผูกไว้กับการทำงานบ้านและดูแลครอบครัวค่ะมีผู้นำที่เป็นผู้หญิงเก่งๆในหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะถ้านับจากทศวรรษนั้นถึงตอนนี้นะคะก็ผ่านมา70ปีแล้วค่ะค่านิยมเทรดไว้เนี่ยก็น่าจะค่อยๆลดความสำคัญลงไปใช่ไหมคะอาจจะไม่หมดไปเสียทีเดียวค่ะเพราะว่าในบางสังคมเนี่ยก็ยังยึดถือกฎระเบียบแบบนี้อยู่แต่ว่าก็อาจจะถูกมองจากฝั่งที่หัวสมัยใหม่หน่อยว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยมแต่ใครจะคิดนะคะว่าจู่ๆกระแสเทรดไว้นี่ก็กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งค่ะในกลุ่มผู้หญิงบางส่วนค่ะโดยเฉพาะในโลกตะวันตกและคอมมูนิตี้เหล่านี้ก็กำลังค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้านึกไม่ออกให้ลองนึกถึงคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ค่ะที่ผู้หญิงแต่งตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนสไตล์ย้อนยุคหน่อยๆทำงานบ้านทำกับข้าวให้สามีกินพร้อมกับอธิบายว่าการเป็นเมียเป็นผู้หญิงแบบ traditional wife เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างซึ่งหลักๆนะคะก็คือการยอมรับบทบาททางเพศแบบดั้งเดิมค่ะเชื่อว่าคุณค่าของผู้หญิงเนี่ยคือการเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสนับสนุนหน้าที่การงานของสามีอีกทั้งโครงสร้างสังคมครอบครัวแบบเดิมที่แบ่งบทบาทหน้าที่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามก็จะช่วยลดความขัดแย้งกันระหว่างผัวเมียลงนะคะแถมโลกทุกวันนี้ก็แสนจะวุ่นวายการกลับมาดูแลครอบครัวนี่แหละค่ะคือความเรียบง่ายที่จะช่วยให้เราพบกับความสงบสุขที่แท้จริงตัวอย่าง Trade Wife ในโลกออนไลน์ที่มีชื่อเสียงนะคะเช่นเอสเต้ วิลเลียมค่ะครีเอเตอร์สายแม่บ้านที่เธอนะคะออกมายอมรับว่าเธอเนี่ยได้อุทิศตัวให้กับการเป็นแม่บ้านแม่เรือนกับสามีค่ะมีความสุขกับการแต่งตัวให้ดูดีทำอาหารดูแลบ้านและพึงพอใจกับค่านิยมการเป็นช่างเท่าหลังค่ะที่สำคัญนะคะเธอเน้นย้ำถึงความเชื่อของตัวเองค่ะว่าสถานที่ที่เป็นของผู้หญิงจริงๆแล้วก็คือบ้านค่ะถ้าเราสังเกตเห็นนะคะก็จะเห็นว่าสไตล์การแต่งตัวของเอสเต้เนี่ยแทบจะถอดแบบสไตล์แม่บ้านยุค50ออกมาเป๊ะๆเลยค่ะส่วนเนื้อหาในช่องนะคะก็จะมีตั้งแต่แฟชั่นวินเทจค่ะการทำอาหารแต่งบ้านและการอธิบายทัศนคติที่ดีของการเป็นเทรดไวฟ์ Trade Wife อีกคนที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือเอ็กกา ทรีนา แอนเดอร์สันค่ะ
ธอเป็นแม่บ้านลูก3ผู้เคร่งศาสนามากนะคะแล้วก็ประกาศตัวอย่างชัดเจนค่ะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อต้านแนวคิดเฟมินิสต์ค่ะที่ตั้งคำถามกับระบบชายเป็นใหญ่เพราะว่าสำหรับเธอแล้วนะคะผู้ชายและความเป็นผู้นำของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เลวร้ายและครอบงำผู้หญิงค่ะตรงกันข้ามเธอบอกว่าถ้าลองดูดีๆเนี่ยผู้ชายต่างหากที่ปกป้องลูกเมียของพวกเขาจากอันตรายต่างๆค่ะและเธอก็ยังเน้นย้ำอีกนะคะว่าเธอเนี่ยไม่มีทางเป็นเฟมินิสต์อย่างแน่นอนค่ะเพราะลัทธินี้เนี่ยได้บ่อนทำลายความเชื่อในการเป็นครอบครัวแบบดั้งเดิมที่ผู้หญิงเนี่ยควรอยู่ติดบ้านนอกจากพวกเธอทั้งคู่นะคะยังมีผู้หญิงอีกจำนวนมากที่ออกมาบอกว่าพวกเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Trade Wife เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการเปิดช่องออนไลน์ทำคอนเทนต์นำเสนอแนวคิดและความเชื่อการแสดงความคิดเห็นสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆจนมันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ใครหลายคนค่ะตั้งคำถามว่าทำไมจู่ๆแกนโลกถึงเอียงขวาในยุคที่ความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยเรียกได้ว่าก้าวหน้าที่สุดแต่กลับมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งค่ะที่อยากกลับไปอยู่ในขนบแบบเดิมๆมีหลายบทความของนักวิเคราะห์สายสตรีนิยมนะคะที่พยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แนวคิดของเหล่าเทรสไว้ค่ะว่าพวกเธอเนี่ยกำลังทำให้สิทธิสตรีเนี่ยพัฒนาถอยหลังและพวกเธอเนี่ยแหละก็คือผลผลิตที่แท้จริงของชายเป็นใหญ่นะคะมากไปกว่านั้นเนี่ยใครก็ตามที่เปิดช่องขายคอนเทนต์สร้างรายได้จากการเล่นบทบาทเป็นเทรดไวฟ์เนี่ยพวกเธอเหล่านั้นคือเทรดไวฟ์ปลอมค่ะเพราะว่าเมียแท้จริงๆเนี่ยต้องไม่มีรายได้มาดูกันที่ข้อกล่าวหาแรกนะคะเจสสิก้ากลอสค่ะนักเขียนและคอลัมนิสต์ประจำนิวยอร์กไทมส์ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้ว่าแนวคิดเทรดไวท์ทั้งหลายเนี่ยนะคะถ้าเราผลักมันไปจนสุดโต่งเนี่ยมันก็จะยิ่งทำร้ายผู้หญิงโดยไม่รู้ตัวค่ะมีตัวอย่างมากมายที่เราเห็นได้ในรูปแบบของความรุนแรงในครอบครัวกลอสยกตัวอย่างงานเขียนของเคทเวสนะคะในเรื่อง A Memory of Breaking Away from Christian Patriarchy ผู้เขียนเนี่ยได้บันทึกเรื่องราวที่เธอถูกพ่อผู้เคร่งศาสนาค่ะควบคุมชีวิตของเธอในทุกมิติเธอเรียกตัวเองว่าเป็นลูกสาวผู้ถูกขังไว้ในบ้านเพราะว่าพ่อของเธอนะคะไม่ให้เธอไปโรงเรียนสอนหนังสือแบบโฮมสคูลแล้วก็ไม่ให้เธอเรียนต่อในระดับวิทยาลัยค่ะโดยเหตุผลว่ายังไงเซียเวสก็ต้องแต่งงานออกไปดูแลลูกและสามีอยู่ดีควรจะหัดเรื่องงานบ้านงานเรือนเอาไว้ดีกว่าจะออกไปเรียนหนังสือซึ่งสาเหตุที่กลอสยกตัวอย่างนี้ขึ้นมานะคะก็เพื่อจะบอกกับผู้อ่านเป็นในค่ะว่าเราเนี่ยต้องการจะให้ลูกสาวของเรามีชีวิตแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าในบทความของกลอสนะคะยังบอกอีกว่าปรากฏการณ์การเกิดขึ้นของครีเอเตอร์ออนไลน์ที่ทำคอนเทนต์แบบเทรดไวท์เนี่ยไม่ได้สร้างความกังวลให้เธอแต่อย่างใดค่ะเพราะว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยจากสถิติคนที่มาดูและมาคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายฝั่งขวาค่ะที่อยากจะได้เมียเชื่องๆว่านอนสอนง่ายอยู่บ้านทำกับข้าวแต่งตัวสวยๆเหมือนสาวๆในคลิปกลอสยังเปรียบเทียบอีกนะคะว่าการดูคลิปของพวกเธอเนี่ยก็เหมือนกับการดู OnlyFans ค่ะแค่เปลี่ยนแพลตฟอร์มเท่านั้นเองยังไม่หมดนะคะเธอยังตั้งข้อสังเกตอีกนะคะว่าเวลาที่เราบอกว่าเราเนี่ยเป็น Trade Wife นั่นหมายความว่าเราไม่ใช่คนหารายได้หลักที่เป็นตัวเงินเข้าบ้านค่ะแต่การที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเลี้ยงลูกทำงานบ้านตลอดเวลาดูแลสามีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะมีเวลาไปหารายได้รวมทั้งในคติของ Trade Wife เองนะคะก็ไม่เห็นดีเห็นงามที่ผู้หญิงจะออกไปทำงานเพื่อหารายได้ค่ะซึ่งกลอสก็บอกว่าเหล่าครีเอเตอร์ทั้งหลายที่บอกว่าเป็นเมียแท้เนี่ยต่างก็ได้รายได้จากแพลตฟอร์มแทบทั้งสิ้นบางคนถึงขนาดที่จัดคอร์สสำหรับผู้หญิงที่อยากจะเป็นเทรดไวท์ขึ้นมาในราคาหลายพันดอลลาร์เลยนะคะมีอีกข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเป็นความเห็นของอแมนดา มาร์ชอตนะคะนักเขียนสายสตรีนิยมค่ะเธอตั้งข้อสังเกตว่าเทรดไวท์เนี่ยไม่ใช่เฮาส์ไวท์มาร์ชอตบอกว่าเทรดไวท์ที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นการแสดงค่ะเพราะว่ามันมีลักษณะของการโฆษณาชวนเชื่อโรแมนติไซซ์บทบาทของภรรยาในอดีตค่ะเพราะไม่มีใครรู้ว่าชีวิตจริงๆหลังกล้องของพวกเธอเนี่ยคืออะไรพวกเธออาจจะจ้างแม่บ้านมีคนช่วยงานเพื่อให้เธอมีเวลาแต่งตัวสวยๆเพื่อมาถ่ายคอนเทนต์เพราะว่าถ้าพวกเธอเป็นเทรดไวท์ที่ต้องทำหน้าที่เป็นเฮาส์ไวท์หรือเป็นแม่บ้านดูแลบ้านด้วยแล้วเนี่ยมันแทบจะเป็นไปได้น้อยมากเลยค่ะที่เธอจะยังมีเวลาแต่งตัวสวยดูสดชื่นตลอดเวลาเพราะอย่าลืมว่าในยุคนั้นเนี่ยการทำงานบ้านเลี้ยงลูกไม่ได้มีเครื่องทุ่นแรงอย่างเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะแถมงานบ้านเองก็เป็นงานที่ไม่มีวันหยุดหรือเวลาได้หยุดพักยังไม่นับรวมความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถูกให้ความสำคัญเพราะผู้หญิงเองไม่มีปากมีเสียงค่ะถึงแม้ว่าเหล่าเทรดไวท์นะคะจะโดนตั้งคำถามถึงความเชื่อที่ล้าหลังในสายตาของผู้หญิงสมัยใหม่และเหล่าเฟมินิสต์ค่ะแต่พวกเธอเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะแถมยังตอบกลับพวกที่มาวิพากษ์วิจารณ์อีกนะคะว่าก็ในเมื่อสตรีนิยมเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเลือกก็นี่ไงพวกเธอเลือกแล้วเธอเลือกที่จะเป็นเทรดไวท์เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเลือกของพวกเธอช่วยเคารพสิทธิ์ด้วยค่ะ
สำหรับในฝั่งเอเชียแล้วก็ประเทศไทยนะคะกระแสเทรดไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่แพร่หลายหรือถูกนำเสนอมากเท่าไหร่ค่ะเพราะบริบทสังคมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอควรค่ะในบางสังคมอย่างเกาหลีญี่ปุ่นผู้หญิงที่เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยสถานะของพวกเธอส่วนใหญ่ก็จะยังคงอยู่ในกรอบการเป็นแม่บ้านค่ะโดยเฉพาะเมื่อมีลูกนะคะหลายคนจึงตัดสินใจเป็นแม่บ้านเต็มเวลาค่ะอาจจะถาวรหรือตลอดไปก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางเศรษฐกิจของแต่ละบ้านนะคะคอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจึงเป็นการเล่าชีวิตของการเป็นคุณแม่ full time ที่เน้นไปที่วิธีการเลี้ยงลูกรีวิวอาหารที่ทำให้ลูกๆแล้วก็กิจกรรมที่ทำกับเจ้าตัวเล็กค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของการหารายได้แล้วก็ช่วยชีวิตให้การเป็นแม่บ้านของพวกเธอเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมากขึ้นค่ะถ้าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ายังไม่สะใจอยากจะไปตามอ่านกันต่อนะคะเรามีหนังสือมาแนะนำค่ะเล่มนี้ค่ะเป็นงานของอาจารย์เอมมาแคสซี่ค่ะเพิ่งจะตีพิมพ์ไปสดๆร้อนๆเองนะคะอาจารย์ศึกษาการกลับมาของเหล่าแม่บ้านในโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็กระแสการหมกมุ่นกับการจัดบ้านของผู้หญิงยุคใหม่ค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆการจัดบ้านถึงกลายมาเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมกันเป็นยังไงกันบ้างคะกับการสู้กลับของฝ่ายขวาดีเบตกันไปมาจนทุกวันนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบค่ะว่าการเป็นเมียเป็นแม่แบบไหนที่ดีกว่ากันเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ยึดถือในคติความเชื่อของตัวเองค่ะแล้วก็เอามาดิสเครดิตกันไปมาการเป็นแม่เป็นเมียเป็นผู้หญิงนะคะล้วนมีความหลากหลายตามความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมค่ะการไปบอกว่าความเชื่ออีกแบบนั้นผิดแบบนี้ไม่เหมาะเลิกเชื่อเถอะแบบนั้นมันล้าหลังแล้วก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะคะในเมื่อพวกเธอเลือกแล้วก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของพวกเธอค่ะที่จะเลือกแล้วก็รับผลที่เลือกแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดยังไงกันบ้างกับกระแสการกลับมาของเมียแท้ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ